งานนี้ต้องบอกว่าเวรกรรมติดจรวดไม่ต้องรอถึงชาติหน้าครับท่านผู้ชมจำได้ไหมครับตอนที่ถนนไทยสุดแถววชิระพยาบาลครับสื่อเขมรรีบเอาข่าวไปออกนะครับแล้วคนก็มาคอมเมนต์หัวเราะเยาะเย้ยประเทศไทยว่าเป็นประเทศล้มเหลวบ้างละถนนไม่ดีบ้างละบางก็ว่าเป็นเพราะเวรกรรมที่ประเทศไทยไปโจมตีประเทศเขมรครับแต่ล่าสุดครับเขมรเองครับเจอฝนตกหนักถนนพังยับดินถล่ม หลุมยุบเพียบแล้วเป็นหลุมใหญ่ซะด้วยนะครับที่จังหวัดรัตนคีรีครับต้องบอกว่างานนี้เดินทางกันแทบไม่ได้เลยครับเป็นยังไงล่ะครับหัวเราะคนอื่นไม่เท่าไหร่เจอเองเต็มๆแล้วหนักกว่าด้วยครับ